ครับผมวันนี้นะผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะก็จะเป็นตัวที่เปลี่ยนจากกีต้าร์โปร่งธรรมดานะครับผมมาเป็นโปร่งไฟฟ้านะครับผมง่ายๆนะครับแบบไม่ต้องเจาะนะครับผมนะเพียงแค่เอาตัวปิกอัพนะครับผมนะคาดไว้ที่ซาวโฮแล้วก็เอาสายเสียบกับลำโพงใช้ได้เลยนะครับผมนะก็ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นที่ไม่มีวอลลุ่มนะครับผมนะก็คือเสียบลำโพงปรับเสียงหน้าตู้ได้เลยนะครับผมนะเลยนะครับมาดูตัวปิกอัพกันนะครับผมนะตัวปิกอัพผมนี่เลยก็จะเป็นตัวปิกอัพนะครับผมนะตัวปิกอัพของเขานะครับผมนะก็ที่ติดตั้งง่ายมากนะครับผมนะเอาติดไว้ตรงที่ซาวโฮนะครับผมนะตามรูปแบบนี้เลยนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นสายนะครับผมนะเป็นสายแจ็คขนาด 6.5 นะครับผมนะเอาไว้เสียบกับตู้ลำโพงต่างๆตู้แอมป์ต่างๆได้นะครับผมนะก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่มีวอลลุ่มนะครับผมนะก็คือต้องปรับเอาที่หน้าตู้เอาเท่านั้นนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะก็เจ้าปิกอัพตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ290นะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะก็เปลี่ยนจากกีต้าร์โปร่งเป็นกีต้าร์โปร่งไฟฟ้าได้ง่ายๆนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมสามารถติดต่อบล็อกมาที่ร้านได้นะครับผมนะหรือถ้าเห็นคลิปนี้ใน TikTok นะผมนะสามารถกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านนุ้มติ๊กไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปิกอัพกีตาร์โปร่งไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะ